ในปัจจุบันเนี่ยคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก G-Shock ตระกูลซีรีส์ GA 2100นะครับซึ่งนี่คือการต่อยอดนาฬิกากลุ่ม GA 2100ให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นในรหัสที่เรียกว่า GMC B 2100D นะครับซึ่งเป็นการเพิ่มฟังก์ชันโครโนกราฟเข้าไปให้กับนาฬิกาทรงแปดเหลี่ยมจนออกมาเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูลุยดูสมบุกสมบันดูเท่มากๆนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยฟังก์ชันที่ได้ยินแล้วต้องรู้สึกอึ้งทึ่งไปกับเรือนนี้แน่นอนนะครับโดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยเปิดตัวมาด้วยกัน2สีนะสีฟ้าก็อย่างที่เห็นด้านขวานี่เลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวเจ้าตัวสีดำนี้เป็นหลักนะเพราะว่าเป็นสีที่แบบผมได้ลองใช้งานจริงมาสักระยะแล้วนะครับอันดับแรกนะครับผมอยากให้ดูหน้าปัดกันก่อนเลยเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน G-Shock ที่ผมว่าฟังก์ชันค่อนข้างจะจัดเต็มแล้วก็ครบมากๆนะครับแต่ว่าความน่าสนใจของมันก็คือมันเป็นนาฬิกาที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นอนาล็อกหมดเลยก็คือเป็นเข็มจริงๆหมดเลยนะครับไม่ได้มีการใช้หน้าปัดดิจิตอลเลยซึ่งเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากนะกับการที่จะยัดฟังก์ชันทุกอย่างที่เราอ่านได้จากสเปคชีตเนี่ยลงไปในเครื่องนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นการจับเวลาเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังนะครับการดูเวลาเนี่ยมันก็สามารถดูเวลาได้2เวลาพร้อมๆกันเลยนะมีเวลาหลักแล้วก็เวลารองแล้วก็สามารถสลับการดูสลับเข็มกันได้นะครับว่าจะเอาเวลาหลักเวลารองเนี่ยมาอยู่ที่ตำแหน่งเข็มไหนนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่ารายละเอียดทุกอย่างนะครับเช่นวันเช่นเดือนอะไรแบบนี้ผ่านทางเข็มทั้งหมดเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆนะดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงดีเทลเรื่องการตั้งเวลาการตั้งค่าต่างๆนานาอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะแตะแค่คร่าวๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตั้งค่าไหนเนี่ยมันจะมีคู่มือให้ดาวน์โหลดนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะอ่านคู่มือเรือนนี้ซึ่งอ่านง่ายมากนะครับมันจะแบ่งแยกเป็นหมวดหมู่ชัดเจนเลยอยากตั้งอันไหนก็คลิกไปตามนั้นแล้วก็กดตามได้เลยนะครับง่ายสุดๆซึ่งเรามาเริ่มต้นที่ส่วนต่างๆของนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับอย่างที่เราเห็นนะว่านาฬิกาเนี่ยมันจะมีเลเยอร์แบบโหเยอะเลยนะครับเพื่อนๆหน้าปัดเล็กหน้าปัดน้อยเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งจุดที่เป็นหลักของนาฬิกาเนี่ยก็หลักๆน่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีที่อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือการดูเวลาปกติแล้วก็มันจะมีซับเดียลด้านล่างเนี่ยที่มันจะมีชุดเข็มอีกเข็มหนึ่งอ่ะก็จะเป็นตัวเข็มที่เอาไว้บอกเวลาไทม์โซนที่2นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีด้านขวาตัวนี้นะครับที่เป็นตัว P ตัว A เพื่อบอกว่าตอนเนี้ยเป็นเวลา AM หรือ PM ของตัวเข็มด้านล่างนี้นั่นเองซึ่งอย่างตอนนี้ที่มันชี้อยู่ก็คือเป็น PM นะครับเป็นช่วงเวลากลางคืนโดยที่เวลาทั้ง2อันเนี้ยเราสามารถตั้งค่าแยกกันได้อิสระเลยนะครับโดยการตั้งค่านาฬิกาหลักตรงนี้เนี่ยก็จริงๆทำคล้ายๆกับนาฬิกาอนาล็อกทั่วไปอ่ะก็คือหมุนไม่ประยมออกมาก่อนนะครับเป็น scroll down crown ด้วยแล้วก็ดึงมาจนสุดเลยนะครับมันจะเป็นการตั้งค่าตัวเวลาของนาฬิกาเรือนนี้ให้เราทำการหมุนอย่างเงี้ยหมุนขึ้นนะครับตัวเข็มนาทีก็จะเดินไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือนกับเป็นนาฬิกาอนาล็อกทั่วไปอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราหมุนเยอะมากพอเนี่ยเข็มจะกวาดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะตั้งตรงไหนปั๊บเนี่ยก็หยุดก็เบรกนะครับแล้วก็หมุนไปไม่ยมกลับเข้าไปประมาณแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าตัวเวลาหลักของเรือนนี้แล้วนะครับซึ่งจริงๆเพื่อนๆทำผ่านบลูทูธก็ได้นะสามารถเชื่อมต่อแอป Casio Watches นะครับเขาก็จะมีแอปที่ตั้งค่าได้ง่ายกว่านี้เยอะนะจริงๆผมจะเน้นตั้งค่าผ่านแอปเป็นหลักมากกว่านะครับไม่ค่อยมาเสียเวลานั่งหมุนอะไรเท่าไหร่แต่อันเนี้ยแค่ทำให้ดูคร่าวๆว่าถ้าเกิดอยากจะตั้งเองก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งค่าเวลาตัวเข็มหลักแล้วนะครับแล้วก็ตั้งค่าเข็มหน้าปัดด้านล่างเรียบร้อยแล้วอยากจะให้เวลาเนี่ยมันสลับกันยกตัวอย่างเช่นแบบเพื่อนๆอาจจะตั้งเวลาหลักตรงนี้เป็นกรุงเทพแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นประเทศที่เพื่อนๆไปบ่อยเช่นญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราแลนดิ้งญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วอยากจะเอาเวลาญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่บนเข็มหลักให้เรากดที่ปุ่มขวาบนเนี่ยค้างไว้ประมาณ 3-4 วินะครับซึ่งโหมดปกติเนี่ยมันจะเป็นโหมดไฟแต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้นานพอเนี่ยมันจะเป็นการสลับเวลากัน2ไทม์โซนนี้ก็เป็นกิมมิคที่ใช้งานได้ง่ายดีนะพอเสร็จปั๊บอยากสลับกลับก็กดปุ่มเดิมค้างไว้มันก็จะสลับเข็มกันอีกประมาณนั้นนะครับคือฟังก์ชันเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฟังก์ชันที่คนเดินทางต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยน่าจะใช้งานได้บ่อยพอสมควรส่วนโหมดต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงได้เนี่ยผ่านที่ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนบอกเลยว่าเป็น ST ก็คือ stop watch นะครับ TA ก็จับเวลาถอยหลังแบบนี้นะกดที่ปุ่มโหมดด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเข็มเล็กๆเนี่ยชี้ไปบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่โหมดไหนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเขียนว่า alarm clock นะครับอันนี้เข็มชั่วโมงบังอยู่นิดนึงก็สามารถตั้งค่าได้ไม่ยากมากนะครับลองไปอ่านคู่มือดูได้แล้วก็พอกลับมาที่หน้าปัดปกติเนี่ยตัวเข็มมันก็จะวิ่งมาชี้ตัวที่มันเป็น HML นะครับก็จะเป็นการบอกสเกลว่าตอนนี้มันสะสมพลังงานชาร์จพลังงานโซล่าเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วนะครับส่วนตัวไฟก็ถือว่าสว่างดีนะครับเป็นไฟขาวๆดูนวลๆเลยนะครับกดทีนึงก็ขึ้นมาแบบหน้าปัดดูเคลียร์ใช้ได้เลยอ่านค่าได้ไม่ยากมากแล้วก็สำหรับคนที่ชอบลูมเรือนนี้ก็มีลูมมาให้ด้วยนะครับที่มาร์เกอร์ด้านนอกก็มีเป็นขีดลูมมาให้แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะมีการ
การถมรูมาให้ด้วยประมาณหนึ่งนะส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นหน้าปัดที่เอาไว้ชี้ชื่อวันนั่นเองนะครับรายละเอียดตัวหน้าปัดคร่าวๆประมาณนี้นะมาดูส่วนตัววัสดุกันบ้างดีกว่านะครับแน่นอนว่าตัวเคสของเรือนี้เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากตระกูลแปดเหลี่ยมหรือว่าตระกูล GA 2100เนี่ยเต็มเลยนะครับแล้วก็จะมีการทำเคสเนี่ยเป็นโลหะสแตนเลสสตีลสีเงินแบบนี้ซึ่งวัสดุเนี่ยดูแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ป้องกันแรงกระแทกได้ดีมากซึ่งเรือนี้เนี่ยมันเป็นเรือนเดโมที่น่าจะผ่านการใช้งานมาหลายมือแล้วนะครับมันก็จะมีพวกรอยขีดข่วนรอยขนแมวต่างๆนานาเนี่ยขึ้นให้เราเห็นได้นะครับแล้วก็ขึ้นให้เราเห็นประมาณหนึ่งละซึ่งมันก็เป็นเครื่องยืนยันแหละว่าเรือนี้โอเคมันอาจจะไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้ทนรอยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าใช้งานไปมันจะเกิดรอยพวกนี้กันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะแต่ว่าเรื่องความทนทานที่มันปกป้องตัวเครื่องด้านในแล้วก็การใช้งานที่มันจะอยู่กับเราได้ยาวๆอันนี้มันตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่า G-Shock แล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นนาฬิกาที่ดีไซน์มาเพื่อรับแรงกระแทกไม่ให้นาฬิกามันพังนะดังนั้นเนี่ยการมีเคสโลหะเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นส่วนที่ทำให้นาฬิกามันรับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับใส่ใช้งานไปยาวๆไปกระแทกนั่นกระแทกนี่เนี่ยสบายใจแน่นอนนะสำหรับคนใช้ G-Shock ของรุ่นนี้ส่วนตัวกระจกเนี่ยยังให้เป็นมิเนอรัลคริสตัลอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแซฟไฟร์แต่ว่าการตัดแสงถือว่าทำได้โอเคนะครับหลายๆมุมก็เห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีแล้วก็ฝาหลังจะมีรายละเอียดบอกไว้คร่าวๆนะครับตัว S ที่เห็นเนี่ยมันเป็นชิ้นงานแซมเปิลนะครับมันก็เลยมีพิมพ์มานะของจริงจะไม่มีตัว S ตรงนี้นะครับแล้วก็ระบุชัดเจนว่า Made in Japan เรือนี้ก็ผลิตญี่ปุ่นเลยส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ย20 บาร์200 เมตรก็ถือว่าค่อนข้างจะเหลือเฟือในการใช้งานโดนน้ำทั่วๆไปหรือว่าแม้แต่จะใส่ลงน้ำเนี่ยก็ยังทำได้นะครับส่วนตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็นตัวสายสตีลที่ดูแข็งแรงดูแน่นหนาดีนะสายเนี่ยจะแยกมาเป็นลิงก์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาถอดเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะง่ายนะเพื่อนๆเอาพวกที่จิ้มสายหรือว่าที่จิ้มสปริงบาร์แหลมๆแทงเข้าไปสายมันก็จะเด้งออกมาถอดได้แบบโดยง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นโลหะที่ค่อนข้างจะดูแข็งแรงมากดีไซน์เนี่ยก็จะมาในสไตล์ที่เป็นพวก G Steel ทั่วๆไปเลยนะครับมีร่องๆกลมๆวิ่งแบบนี้ซึ่ง texture ตัวสายเนี่ยจะมาเป็นแบบแนวขัดด้านนะทำให้เวลามันเกิดรอยขนแมวอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยคือตัวอย่างรอยขนแมวที่มันเกิดขึ้นได้เลยนะก็จะเห็นแบบไม่ได้ชัดมากอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันดูเนียนๆดูกลืนๆไปกับลานเล่นแสงได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวเรือนเนี่ยอันนี้ขัดเงามาเยอะเลยอันนี้จะเห็นรอยขนแมวมากกว่าตัวสายแน่นอนก็เป็นรายละเอียดตัวเรือนประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดูแข็งแรงดูเป็นสตีลที่มันดูหนักแน่นดูมีราคาดีแต่ก็ในการใช้งานอาจจะต้องดูแลรักษานิดนึงสำหรับคนที่ไม่อยากให้เกิดรอยเยอะนะครับบัคเกิลก็จะมาแน่นหนาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะประมาณนี้ดูแข็งแรงทนทานมากๆส่วนขนาดเคสไซส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ46มิลนะครับถือว่ามาแนวโอเวอร์ไซส์ใหญ่โตสะใจเลยแต่ว่าความบางเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะประมาณ12มิลกว่าไม่ได้บางจนแบบรู้สึกว่ามันใส่ยากเกินไปถ้าเกิดเทียบกับขนาดเคสไซส์นะครับแต่ว่าลักทุลักเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือใหญ่เลยประมาณ62มิลซึ่งสายเนี่ยถือว่ายังตัดได้อีกเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะเอาออกได้ประมาณ3ข้อเลยอันเนี้ยคนข้อมือเล็กก็ยังใส่ได้นะครับแต่ว่าพอขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ตัวขาลักเนี่ยมันกางยื่นออกมาประมาณนี้ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนข้อมือเล็กน้อยนะอย่างผม5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเวลาใส่ถ้าเอาเรื่องความกระชับผมว่าโอเคกระชับพอสมควรนะครับอาจจะมีโยกอยู่บ้างเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีช่องว่างที่ตัวขาลักเนี่ยมันแผ่ออกมานิดหน่อยแต่ว่าก็ใส่ได้นะถ้าเกิดชอบจริงๆแต่ถ้าเกิดให้แนะนำจริงนะครับว่าใส่เรือนนี้ควรข้อมือเท่าไหร่ผมจะเชียร์ว่าข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปผมว่าน่าจะฟิตติ้งกับเรือนนี้ได้พอดีนะครับคือก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเป็นนาฬิกาที่ไซส์จะเหมาะกับคนที่ข้อมือค่อนไปทางใหญ่หน่อยจะใส่ได้สบายกว่าส่วนน้ำหนักเมื่อกี้ที่ชั่งออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ145 กรัมนะก็ถือว่าน้ำหนักแบบกลางๆนะครับยังไม่ได้หนักถึงขนาดใส่ยากแต่ก็รู้สึกได้เลยแหละว่ามันเป็น G-Shock ที่มีความตันมีเนื้อโลหะที่เยอะมากๆแล้วก็ดูสปอร์ตดูลุยมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่หน้าตาเป็นโครโนกราฟเนี่ยมันก็จะได้ฟีลลิ่งความแบบเป็นนาฬิกามอเตอร์สปอร์ตประมาณนึงซึ่งผมว่าเป็นดีไซน์ที่มันเข้ากับตัว GA 2001ดั้งเดิมมากๆนะครับพอมันออกมากลายร่างเป็นตระกูล GMC B 2001เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะให้กลิ่นอายที่มันดูเท่ขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นดูเป็นนาฬิกาที่มันจริงจังมากขึ้นด้วยนะใครที่ชื่นชอบรูปทรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากได้นาฬิกาที่แบบมันดูจริงจังเป็นนาฬิกาทางการหน่อยตัดพวกหน้าปัดดิจิตอลที่มันจะดูแบบเป็นนาฬิกาแฟชั่นออกไปตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ออกมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเลยนะครับคือมันดูสปอร์ตแบบจริงจังมากขึ้นเยอะถ้าเกิดเอาไปเทียบกับตัว GM 2001อะไรประมาณนั้นนะส่วนราคาของเรือนนี้จากป้ายอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ช็อปของ Casio G-Shock ทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับมีให้เลือก2สีจะมีสีที่แบบมันเป็นไอซ์บลูสว่างๆซึ่งสีนี้ก็ดูหรูหราดูสว่างคลีนสะอาดสะอ้านดีแต่ถ้าเกิดอยากได้ลุยๆดุๆหน่อยก็มาสีดำแบบนี้ก็ได้นะครับลองไปเลือกกันดูได้นะ2เรือนนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ